When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. And the morning ข้อเสนอจากพระเจ้าเราขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการข้อเสนอจากพระเจ้าโดยท่านอาจารย์จอห์นดาเนียล And God helps us to live a victorious life. พระเป็นเจ้าทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่มีชัยชนะ is all up yonder, when the rock 2 Kings chapter 5. พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ Many times we look at big people of this world and we shiver and shake. 5หลายครั้งเราดูคนที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้แล้วเราก็กลัวและตัวสั่น We think, oh boy, that person's so big. เราคิดว่าโอ้คนนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน But behind that is great need. แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นั้นเขามีความต้องการ There's two ways of looking at it. เราสามารถมองได้สองทิศทาง If you have spiritual eyes, ถ้าคุณมีสายตาฝ่ายวิญญาณ you will view the man or woman as a person with great spiritual need. คุณจะมองเห็นว่าชายหรือหญิงคนนั้นมีความต้องการฝ่ายวิญญาณ Blinded by darkness. เขาถูกความมืดปิดตาของเขา And ไว้ you pray for them. และคุณอยากจะอธิษฐานเพื่อเขา But if you have eyes full of the world and covetousness and money, แต่ถ้าตาของคุณมองเห็นแต่โลกนี้ความโลภและเงินทอง instead of looking at those big people in the world as needy people who need the Lord, แทนที่จะมองเห็นคนเหล่านั้นว่าเขามีความต้องการพระเยซู you look at, oh, they're big men, they have a lot of money. คุณก็จะคิดว่าโอ้เขายิ่งใหญ่จังเขามีเงินเยอะแยะ Look at so even what is in our hearts impact the way we look at everything around us. สิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นจะส่งผลกระทบต่อการมอง And ของ so เรา what's in our heart impacts the type of glasses we see. สิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นเป็นเหมือนกระจกกรองสายตาของ Dr. เรา Jesu is an eye doctor. คุณหมอเจสูเป็นจักษุแพทย์ You go to him คุณไปหาคุณหมอ and say, Dr. Jesu, แล้วก็บอกว่าคุณหมอ I เจสูครับ cannot read. ผมอ่านไม่ค่อยได้ไม่เห็นตัวหนัง He'll สือ take you, คุณหมอก็จะพาคุณไป he'll check your eyes, แล้วก็ไปตรวจตา and he'll say, แล้วคุณหมอก็จะบอกว่า look, your eyes you can see far away, คุณสามารถมองเห็นไกลได้ชัด but you cannot see close by. แต่คุณมองเห็นใกล้ๆไม่ชัด So no problem. แต่ไม่เป็นไร We have glasses. เรามีแว่นตา We will fit you with a pair of glasses. เราจะตัดแว่นให้ Glasses which correct your vision, จะเป็นแว่นที่เหมาะกับสายตาของคุณ so you not only will be able to see far, คุณไม่เพียงแต่จะมองเห็นไกลได้เท่า but นั้น you'll see near. แต่จะมองเห็นไกลๆได้ด้ว So ย you go to him, แล้วคุณก็ไปหาคุณหมอ and he fits you with glasses. คุณหมอก็จะทำแว่นตาให้ Then when you read, you can read. เมื่อคุณอ่านหนังสือคุณก็สามารถเห็นได้ So look how important glasses are. พี่น้องเห็นไหมครับว่าแว่นตาสำคัญแค่ไหน So we look through glasses. เพราะฉะนั้นเราสามารถมองเห็นผ่านแว่ For นตา my glasses, แว่นตาของผมเอง I can't see far. ผมมองเห็นไกลไม่ชัด I can read my Bible, ผมสามารถอ่านพระคั but ม I ภีร์ได้ cannot see far away. แต่จะมองเห็นไกลๆมอง So ไม่ when เห็ I น put my glasses on, I can see all of you. แต่เมื่อผมสวมแว่นตาเข้าไปผมมองเห็นพี่น้องทุกคน ดังนั้น What type of eyes, what type of glasses do we look on the world with? เรามองโลกนี้แบบไหนด้วยสายตาแบบไหน What type of glasses do we have when we look at the people? เมื่อเรามองดูผู้คนเรามองผ่านแว่นตาแบบไหน Like I told you, two perspectives. เหมือนที่ผมบอกพี่น้องมันมีสองมุมมองนะค You รับ can read about big people in the newspaper, คุณอาจจะอ่านเจอคนที่ยิ่งใหญ่ในหนังสือพิมพ์ but you can look at them with two glasses. แต่พี่น้องสามารถมองพวกเขาด้วยแว่นตาสองแบบ One, a covetous heart. อีกอันหนึ่งมองด้วยใจ Oh, โลภ look how much money they have. โอ้ดูสิเขามีเงินมากแค่ไหน I wish I had that money. โอ้ฉันอยากจะมีเงินแบบนั้นบ้าง Most people look at them with those eyes. ผู้คนส่วนใหญ่จะมองด้วยสายตาแบบนั้น But when you're a Christian, แต่เมื่อคุณเป็นคริสเตียน you look at them through spiritual eyes. คุณจะมองพวกเขาด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ Lord, ข้าแต่พระเจ้า these men are darkened. ชายคนนี้สายตาของเขาถูกปิดบัง All they can see is their money. เขาจะเห็นแต่เงินทองของเขาเท่านั้น They don't realize what your word says about the rich fool. เขาไม่รู้เลยว่าพระวจนะพระเจ้าพูดถึงเศรษฐีที่โง่เขลาว่าอ The ย่างไร rich fool piled up his money
เศรษฐีที่โง่เขลานั้นจะเก็บสะสมเงินของตัวเองไว้อย่างมากมาย He said, live, eat, drink, and be merry. เขาจะพูดกับตัวเองว่าจงกินดื่มรื่นเริงเถิ That ด night, แต่ในคืนนั้น God knocked on his heart. พระเจ้าจะเคาะที่หัวใจของเขา Okay, your time's up. แล้วก็บอกว่าหมดเวลาของเจ้าแล้ว But you know what? พี่น้องรู้ไหมครับ He had built riches on earth. He had not built riches in heaven. เขาสร้างความร่ำรวยบนโลกนี้แต่ไม่ได้สร้างความร่ำรวยในสวรรค์ So where did he go? แล้วเขาจะไปที่ไหนครับ Hellfire. เขาจะไปยังไฟนรก Could his riches help him? ความร่ำรวยช่วยเขาได้ไหมครับ Could his riches buy him a ticket to heaven? ความร่ำรวยของเขาสามารถซื้อตั๋วไปสวรรค์ได้ไหมครับ No. ไม่มีทาง You can't buy God with your money. คุณไม่สามารถเอาเงินของคุณซื้อพระเจ้าได้ Here we see, เราจะเห็นในข้อนี้ 2 Kings chapter 5. ใน2 พงศ์กษัตริย์บทที่ Here was Naaman, the captain of the host of the king of Syria. 5 พูดถึงนาอามานผู้บัญชากองทัพของพระราชา So แห่ง he ซี was เรีย responsible for all the armed forces of the country of Syria. เขาเป็นคนที่ดูแลกองทัพทั้งหมดของประเทศซีเรีย The Bible describes him, he was a great man พระคัมภีร์บอกไว้ว่าเขาเป็นคนที่สำคัญมาก and honorable, และเป็นคนที่มีเกียรติ a mighty man of valor. เป็นคนที่มีความกล้า So หา he ญ had a tremendous reputation on a national scene. เพราะฉะนั้นในสายตาฝ่ายโลกแล้วเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก So very important man in the country. เป็นคนที่มีความสำคัญในประเทศของเขา Very successful man. เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก But like I told you, แต่เหมือนที่ผมบอกพี่น้องไว้แล้ว you can look at people with two eyes, พี่น้องสามารถมองเขาได้สองด้าน depending on your heart. ขึ้นอยู่กับใจของพี่น้องว่าจะมองเขาแบบไหน You can look at people saying they need the Savior, คุณสามารถมองเห็นเขาว่าเขาต้องการพระผู้ or ช่วย you can look at people saying, look how much money and influence they have. I want that. หรือคุณอยากจะมองว่าโอ้เขาเป็นคนที่ร่ำรวยมีอิทธิพลฉันอยากจะเป็นแบบเขา So I'll ask you, what glasses do you have on? ผมอยากจะถามพี่น้องว่าพี่น้องใส่แว่นแบบไหน Spiritual heart or a covetous heart? พี่น้องใส่แว่นฝ่ายวิญญาณหรือใส่แว่นแห่งความโลภ We're going to see two men. เราจะมองเห็นคนสองแบบ One had spiritual eyes, คือคนแบบหนึ่งคือคนที่มีสายตาฝ่ายวิญญาณ one had covetous eyes. อีกคนหนึ่งมีสายตาแห่งความโลภ And how that impacted their behavior. แล้วสิ่งในใจของเขาจะส่งผลต่อการประพฤติ What's ของ in เขาอ our ย่างไร heart impacts how we look at things. สิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นส่งผลต่อการมองของเรา If we have covetousness in our hearts, ถ้าเรามีใจโลภ we look at everything with eyes of covetousness. เราก็จะมองทุกอย่างด้วยสายตาแห่งความโลภ But if we have a spiritual heart, แต่ถ้าเรามีสายตาฝ่ายวิญญาณ we look at the lost condition of man. เราก็จะมองเห็นว่าเขาเป็นเหมือนคนหลงหาย Here was this important man, Naaman, นามานคนนี้เป็นบุคคลที่สำคัญมาก but he was needy. แต่เขามีความต้องการ He was a leper. เขาเป็นโรคเรื้อน Look at that. ดูสิครับ Every big man in this world คนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนของโลกนี้ has a hidden need. จะมีความต้องการบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ They won't tell you out in the papers, it won't be written, พวกเขาจะไม่บอกต่อหน้าหนังสือพิมพ์ or in the news, เขาไม่บอกในข่าว but deep within their heart, แต่ในใจลึกๆของพวกเขา there's a great need. พวกเขามีความขัดสนบางอย่าง Now, a spiritual man will look at them and look at their need, คนที่เป็นคนฝ่ายวิญญาณจะมองเห็นว่าเขามีความต้องการ right? ใช่ไหมครับ So here Naaman was a leper. นามานคนนี้เป็นโรคเรื้อน He was an important man, a rich man, but he was a leper. เขาเป็นคนที่สำคัญเป็นคนร่ำรวยแต่เขาเป็นโรคเรื้อน And what was the situation in his home? แล้วสถานภาพในบ้านของเขาเป็นอย่างไรครับ Verse 3. พี่น้องดูในข้อที่3ครับ And she said unto his mistress, Would God my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy. เธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่าอยากให้เจ้านายของดิฉันไปอยู่กับผู้พยากรณ์ซึ่งอยู่ในสมาเรียท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย So there was great suffering within the home. เพราะฉะนั้นในบ้านนั้นเขามีความเดือ There ดร้อน was this little maid from Israel, มีเด็กสาวอิสราเอลคนหนึ่งเป็นคนรับใช้ในบ้านนั้น and she was inside, เธออยู่ภายในบ้าน and นั้น she saw the need. และเธอได้เห็นถึงความต้องการ
So she saw the need of this big man. เธอได้เห็นความต้องการของชายที่ยิ่งใหญ่คนนี้ The newspapers didn't speak about the need, หนังสือพิมพ์ก็ไม่รู้ถึงความต้องการของเขา but this little girl could see the need. แต่เด็กผู้หญิงคนนี้รู้ She had faith. เธอมีความเชื่อ She had spiritual eyes. เธอมีสายตาฝ่ายวิญญาณ One time, I'll tell you a story. ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่น้องนะครับ I was landed and coming through immigration, เมื่อผมลงจากเครื่องบินแล้วต้องผ่านตม. and there was some people before me, แล้วก็มีคนที่ยืนรอคิวอยู่ข้างหน้าผม and they came up to the officer. แล้วเขาก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่ตม. I ศุลกาก saw ร it. I was standing behind. ผมยืนอยู่ข้างหลังผมเห็นนะครับ Hey, นี่คุณ pull it out. เอาอะไรไปสอดใต้โต๊ะ What did นะ you give? คุณให้อะไรน่ะ Nothing. โอ้เขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่มี Hey, อะไร I'm not blind. เฮ้ยผมไม่ได้ตาบอดนะ I saw what you gave a ผม bribe. เห็นว่าคุณติดสินบนเจ้าหน้าที่ You're a thief. คุณเป็นเหมือนโจรเลย You know, you can't hide. You can't hide your sin. คุณไม่สามารถซ่อนความบาปของคุณได้ You know? พี่น้องรู้ไหมครับ So this little girl in this big wealthy house, เด็กหญิงคนรับใช้คนนี้ที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ she could have had eyes full of covetousness. เธออาจจะมีสายตาแห่งความโลภก็ได้ Oh, look. โอ้ดูสิ Look at this, all this wealth. โอ้ดูความร่ำรวยพวกนี้สิ I am cleaning the place. โอ้ฉันต้องทำความสะอาดสถานที่นี้ทุก See วัน where I can grab โอ้ some. ฉันน่าจะขโมยบางอย่างเอาไปบ้าง Ah, the money. โอ้ดูนั่นสิเงินวางอยู่ที่นั่น Ah, this nice little item. โอ้อันนี้ของมีราคาแพงมาก And then go to her room, แล้วก็แอบเข้าไปในห้องของเธอ open her case. แล้วก็เก็บเข้าไปใส่ในกระเป๋าของเธอ Was she like that? เธอเป็นแบบนั้นไหมครับ She didn't have eyes of covetousness. แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่มีสายตาแห่งความ She โลภ had เลย spiritual eyes. เธอมีสายตาฝ่ายวิญญาณ So she saw the suffering of this family. เธอได้เห็นสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องลำบาก Look at that. ดูสิครับพี่น้อง Same physical eyes, เธอมีตาฝ่ายร่างกายเหมือนกัน but what was in her heart, แต่สิ่งที่อยู่ในใจของ she เธอ looked at the same situation with you can look at it with two different eyes. เธอสามารถมองสถานการณ์เดียวกันนั้นได้สอง She แบบ saw the suffering and said, look, go to the master, the prophet in Israel. He will pray for you and help you overcome this great need. เด็กหญิงคนนั้นจึงบอกว่าไปหาผู้เผยพระวจนะในอิสราเอลสิเขาจะได้รักษาท่านให้หาย And so the king of Samaria, แล้วกษัตริย์ซีเรีย Syria, กษัตริย์แห่งซีเรีย wrote a letter ก็ออกสาร and sent it with his armed commander แล้วก็ส่งไปกับนายทหารคนนั้น with silver 10, and he departed, verse 5, took with him 10 talents of silver and 6,000 pieces of gold and 10 changes of raiment. แล้วเอาของกำนันไปด้วยในข้อที่ 5 มีเงิน10 ตะลันทองคำ 6,000 เชเขียวเสื้อเที่ยวงาน And อีก he 10 ชุด brought the letter to the king of Israel. แล้วเอาสารนั้นไปส่งยังพระราชาแห่งอิสราเอล Behold, here is my name on my servant. I'm sending him that thou mayest recover him of his leprosy. ในสารนั้นก็บอกว่าเราส่งนายอามันข้าราชการของเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรค The เรื้อน king of Israel said, oh boy, I'm a big man, but I can't heal leprosy. พระราชาอิสราเอลก็บอกว่าฉันยิ่งใหญ่จริงแต่รักษาโรคเรื้อนไม่ได้ The big men of the world can't do everything. คนที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้ไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง Some ได้ people look, oh, they have a lot of money, but money can't do everything. Money คนอาจจะมองว่าเขาร่ำรวยมีเงินแต่เงินช่วยเขา can ไม่ได้ money change your heart? เงินเปลี่ยนแปลงใจของคุณได้ไหม Can money change a thief to a giver? เงินเปลี่ยนแปลงโจรให้กลายเป็นผู้แจกจ่ายได้ Can ไหม money change a lying tongue to a truthful tongue? เงินเปลี่ยนแปลงลิ้นที่โกหกของคุณให้กลายเป็นคนพูดจริงได้ไหม No. เปลี่ยนแปลงไม่ได้ And so ดังนั้น this king read this letter and said, hey, เมื่อพระราชาอิสราเอลอ่านสารนี้แล้ว I can't heal this man. พระองค์ก็บอกว่าฉันรักษาชายคนนี้ไม่ได้ This neighboring king wants to pick a fight with me. ส
สงสัยว่ากษัตริย์ซีเรียหาเหตุผลหาเรื่องจะมาโจม But ตี then เรา the word came, แต่ก็มีคนทูลพระราชาว่า no, don't worry. อย่ากังวลไปเลยฝ่าพระ There's บาท the prophet Elisha. มีผู้เผยพระวจนะเอลิชา Elisha had heard that the king was in mourning. เอลิชาทราบว่าพระราชาทรงเป็นทุกข์ He said, why does the king rent his clothes? ท่านบอกว่าฉนัยฟาบาทจึง Let ทรง him ฉีก come ฉลอง to me, พระอง send ค์ Naaman to me. ขอให้ทรงเขามาหาข้าพระบาท And he เถิด shall know that there is a prophet in Israel. เขาจะได้ทราบว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล And so Naaman came นาฮามานจึงไป with his horses พร้อมกับบรรดารถม้า and his chariots. และรถรบของท่าน Have you seen big horses? พี่น้องเคยเห็นม้าตัวใหญ่ๆไหมครับ Not small, skinny ones. ไม่ใช่ม้าตัวผอมๆเล็กๆนะครับ Big horses. แต่เป็นม้าตัวใหญ่ Not one. ไม่ใช่ตัวเดียว I bet in his chariot thereแต่ would ว่า have been maybe 8 horses. อาจจะมีม้าสัก7-8 ตัว Big horses. เป็นม้าตัวใหญ่สำหรับ And ขับรถม้า big chariot. แล้วก็มีรถม้าคันใหญ่ด้วย Big splash, but great need. ถึงแม้ว่ามีความยิ่งใหญ่แต่ว่ามีความขัดสนมีความ So ต้อง he การ came to Elisha นามานจึงไปหาเอลิชา and came to the door. และเมื่อมาถึงประตู So you can imagine พี่น้องลองนึก big ภาพดู chariot นะครับ with all its horses coming to the door. เมื่อรถม้าคันใหญ่มาถึงประตูบ้าน And then what happened? แล้วมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ Elijah sent a messenger. เอลิชาส่งคนรับใช้ออกมา Elisha was sitting in the house. ตอนนั้นเอลิชานั่งอยู่ในบ้าน And he sent a messenger. แล้วก็ส่งคนใช้ออกมาสื่อสาร Verse 10 ใน saying, ข้อที่10 Go บอกว่าอย่าง wash ไง in ครับ Jordan 7 times and your flesh will be clean. บอกว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งแล้วเนื้อของท่านจะกลับมาคืนอย่างเดิมท่านจะสะอาด And we see Naaman แล้วเราก็เห็นว่านาฮามาน sitting in his chariot กำลังนั่งอยู่บนรถม้า with the glory of a big chariot. โอ้มีความสง่างาม รถม้าก็ยิ่งใหญ่ And he got angry. นามานโกรธมาก He got angry at Elisha. นามานโกรธเอลิชาเป็นอย่างมาก You know, many times the people of this world หลายครั้งที่คนยิ่งใหญ่ของ have โล a ก big นี้ ego and a very proud people. เป็นคนที่มีความภูมิใจอวดตัวอย่างมาก So Naaman was a very proud man นามานเองก็ภูมิใจตัว and เอง had a มาก big ego which came with his big job. และก็เขามีความตั้งใจอย่างมาก So he said, เขาบอกว่า he got very angry at Elisha. นามานโกรธเอลิชาเป็นอย่างมาก Look, why couldn't he come out to me เขาก็บอกว่าทำไมไม่ออกมาต้อนรับ and ข้า just pray ออกมาแล้วอธิษฐานเผื่อข้า and call on the name of his God, แล้วก็เรียกนามพระของเจ้า strike his hand over the place, อาจจะโบกมือไปมา and I'll be healed. แล้วฉันก็จะหาย But he sends word แต่เขากลับส่งคนมาบอก to go dip in Jordan. บอกให้ไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน Now wait, I can go dip in a river in Syria, โอ้ยแม่น้ำในซีเรียก็มีตั้งเยอะแยะที่ฉันจะไปจุ่ม but ตัว to dip in Jordan? จะต้องไปจุ่มน้ำในแม่น้ำจอร์แดนหรือ ดูสิ Verse 12. Are ดูใน not ข้อ Abner 12 and นะครับ Pharpar rivers of Damascus better than the waters of Israel? แม่น้ำในเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือ Look, you're running smack into national pride. คนนี้เขามีความภูมิใจในชนชาติของตัวเอง Look at that. ดูสิครับ Many of you are in India, พี่น้องหลายคนเราอยู่แต่ในอินเดีย so you're not exposed to this peace which you see when you deal on an international scene. พี่น้องก็เลยไม่มีประสบการณ์ว่าชนชาติต่างๆ เขามองกันและกันอย่างไร One country despises the next country. ประเทศหนึ่งก็ดูถูกอีกประเทศหนึ่ง One nation, people despise the people of the neighboring nation. ประชาชนประเทศหนึ่งก็ดูถูกประชาชนอีกประเทศหนึ่งที่ All เป็นเพื่อนบ้าน pride and ego. มีแต่ความหยิ่งจองหอง When you work at that level, เมื่อคุณทำงานในระดับนั้น you can see it คุณจะมองเห็นชัดเจน in everything. ในทุกเรื่องเลย But many people get put off by that. แต่หลายคนก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไร But there again, you can look at it through spiritual eyes or แต่พี่น้องสามารถมองในสายตาฝ่ายวิญญาณหรือด้านอื่นก็ได้ Naaman, ในเรื่องนี้นาอามาน he was angry. His pride was impacted. เขาโกรธมาก เพราะเขามีความหยิ่งในตัวเอง I'm a Syrian. ข้าเป็นชาวซีเรีย You asked me to dip in your Israel's water?
แล้วเจ้าสั่งให้ข้าไปจุ่มตัวในแม่ No, no, น้ำ no, อิสราเอลหรือ that's dirty. ไม่เอาฉันไม่เอาสกปรก The water in Syria is better. น้ำในแม่น้ำซีเรียดีกว่าที่นี่ So he got angry, นามานโกรธมาก said, "Driver, พลครับ let's go." กลับบ้าน So what happened? แล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับ The driver pulled the reins, พลครับก็เริ่มหันมากลับไป and off the chariot started taking off. แล้วก็เริ่มกระตุกให้ม้าวิ่งออกไป Listen carefully, brothers. พี่น้องครับฟังให้ดีครับ And the chariots took off. และเมื่อรถม้ากำลังมุ่งออกไป But then แล้ว there was a servant there. ก็มีคนรับใช้คนหนึ่ง He said, ได้พูดกับนาฮามานว่า "Look, master, เจ้านายครับ the prophet is asking you to do a simple thing. ผู้เผยวิชนาได้ขอให้ท่านทำสิ่งง่ายๆมา You have fought big battles and won. โอ้ท่านเคยทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ชนะในการรบ He's ในสง asking คราม you to dip in the water and be clean. แต่ผู้เผยชนะคนนี้ขอให้ท่านทำเรื่องง่ายๆ แค่ไปจุ่มตัวเอง Can't you just do that? ท่านไม่ลองทำหรือครับ What is harmful in doing that?" ท่านไปจุ่มตัวในน้ำไม่เห็นจะมีอะไรเสีย So he หาย was เลยท่าน saying, "Hey, what's harmful in humbling yourself and just dipping in the water? คนรับใช้กำลังบอกว่าไม่เห็นเสียเกียรติเลยแค่ไปจุ่มตัวใน Why น้ำ are you making such an issue out of nothing?" ทำไมท่านต้องไปหัวเสียในเรื่องไม่เป็นเรื่อง You know, when we're full of pride, เมื่อเราเต็มไปด้วยความหยิ่งจองหอ we ง will make an issue out of nothing. เรามักจะหัวเสียในเรื่องไม่เป็นเรื่อง So when you're at home, เมื่อเราอยู่ที่บ้านของเรา a lovely meal will be set before you. เมื่อภรรยาเอาอาหารที่อร่อยมาตั้ง You'll ข้างหน้า make some big fuss because you don't have some pickle. แต่บางครั้งคุณก็โมโหอย่างมาก แล้วคุณก็ถามว่าแล้วผักดองอยู่ที่ไหนล่ะ Instead of saying, "Lord, thank you for the lovely meal," แทนที่คุณจะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนี้ some fellows throw their plates. บางคนก็เอาจานนั้นปาทิ้งเลย No pickle. ไม่มีผักดองแตงดองหรือ Look ยังไง at what a wicked heart. ดูสิครับว่าใจโหดร้ายแค่ไหน Make something out of เป็น nothing. คนที่โกรธในเรื่องไม่เป็นเรื่อง God's given you a lovely meal. อยากข้ามอาหารอร่อยนั้นไป Forget the pickle. ไม่มีแตงดองไม่เป็นไรไม่ต้องกิน Forget the pickle. ลืมแตงดองนั้นไปซะ Grateful for your meal. แต่มีอาหารอย่างอื่นที่รออยู่ But when you're proud, แต่เมื่อคุณมีความหยิ่ง hey, นี่อะไรกัน แล้วคุณก็ปาจานข้าวทิ้งเลย boy, oh boy, I've never seen someone throw food or จ plate. ริงๆนะผมไม่เคยเห็นใครเอาจานข้าวปาทิ้งเลย I hear about it. แต่ผมได้ยินคนเล่าให้ฟัง Boy, what a dirty scene. โอ้เป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย Some of you men do that, I hear. แต่พี่น้องผู้ชายบางคนชอบทำแบบนี้ Can't get worse than that. คุณอย่าทำอย่างนั้นเลย เป็นสิ่งที่แย่มาก Shows your pride and arrogance. คุณพยายามยิงจ้องหองอวดตัว God will put you down. พระเจ้าจะทำให้คุณลง Naaman got angry at Elisha. นามานเองโกรธเอลิชาอย่างมาก And the servant said, "Listen, you've done great things. Just go and dip." แต่คนรับใช้บอกว่าโอ้ท่านทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาแล้วไปจุ่มตัวเถอะ Do แค่ you นี้เอง talk common sense to people around you? เราเคยเตือนคนข้างตัวให้คิดบ้างไหมครับ Or do you egg them on in their pride and evil? หรือคุณตอบสนองเขาด้วยความโกรธด้วยความหยิ่งของคุณ Some wives, ภรรยาบางคน they egg their husbands on. ก็ใช้คำพูดยั่วยุสามี Oh, you're such a great man. เอ๊ะแกคิดว่าแกใหญ่นักหรือ Instead of saying, แทนที่จะพูดว่า humble yourself, ใจเย็นๆลงพี่ get right with God. ทำตัวให้ถูกต้องกับพระเจ้า Look at that. ดูสิครับพี่น้อง And here we see ในตอนนี้เราได้เห็นว่า this big captain. ผู้บัญชาการผู้ที่ยิ่งใหญ่คนนี้ This was the turning point. นี่เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตของเขา He listened to his servant. เขายอมฟังคนรับใช้ของเขา You know, my grandfather used to teach my father and his family. คุณปู่เคยสอนคุณพ่อและทุกคนในครอบครัว Even if a helper in the house points out a mistake, ว่าถ้าคนรับใช้ในบ้านบอกว่าอะไรผิด take it. ก็จงฟัง Take the correction. ให้ยอมรับคำเตือน Look at that. ดูสิครับ My grandfather คุณปู่ของผม taught his children that.
สอนลูกๆของท่านอย่างนั้น Are you listening to me carefully? จงฟังให้ดี Truth is truth no matter where it comes from. ความจริงก็คือความจริงไม่ว่ามาจากใคร 2-year-old child might tell you the truth, you listen. เด็กอายุ2 ขวบอาจจะพูดความจริงและคุณต้องฟัง Here, this was the turning point in Naaman's life. และนี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของนา He อามาน listened to his servant. เขาได้ฟังคนรับใช้ของเขา Hey, you're talking sense. โอ้ เจ้าพูดดูเข้าท่า True, I just have to dip in Jordan. โอ้ ฉันไปจุ่มตัวดีกว่า No problem. ไม่มีปัญหาอะไรได้ Why should I make such an issue of that? โอ้ทำไมฉันจะต้องไปโกรธเคืองล่ะ So immediately he said, Come on, let's go to Jordan. แล้วท่านก็ออกคำสั่งว่าให้เราไปที่แม่น้ำจอร์แดน All the horses pulling the chariot. โอ้พลขับก็ขับรถม้าไปที่แม่น้ำจอร์แดน He went and dipped 7 times. แล้วท่านก็ลงไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง And then he came, and as he came out, และเมื่อท่านเดินขึ้นจากแม่น้ำจอร์แดนโรคเรื้อนของท่านก็หายเป็นปิดทิ้ง only when we humble ourselves เมื่อเราถ่อมตัวลง does God deliver us พระเจ้าก็จะช่วยเรา from our natures, จากนิสัยของเรา from our sin, จากความบาป from ของเรา our sickness. จากความเจ็บป่วยของเรา Let us pray. ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเราเราหวังว่าท่านได้รับพระพรอย่างมาก อย่าลืมเขียนถึงเรา รายการข้อเสนอจากพระเจ้า ตู้ปน1 แม่เหียด เชียงใหม่ 2 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50100 หรือโทรศัพท์มาที่ 084-669-1959 หรือ 084-739-1137 ขอเชิญติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์ เวลา 21 นาฬิกาจนถึงเวลา 21:30 นาที ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน